ในวิดีโอนี้คุณจะได้เรียนรู้วิธีการวิเคราะห์กราฟ Price Action แบบกราฟเปล่าเทรดง่ายๆใครๆก็สามารถที่จะทำได้นะครับท่านผู้ชมทั่วไปก็สามารถที่จะนำไปใช้ในการเทรดจริงได้เลยซึ่งตัวของระบบนี้ก็ไม่ได้ใช้อินดิเคเตอร์อะไรนะครับเราจะอาศัยในส่วนของแนวรับแนวต้านแล้วก็เทรนไลน์ในการเทรดซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมนำไปใช้เนี่ยโอกาสที่จะทำกำไรได้ในอัตราส่วน Risk to Reward สูงๆเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะสูงเพราะระบบนี้เป็นระบบเทรดที่เทรดตามแนวโน้มหลักที่เกิดขึ้นแต่ก็อาจจะใช้เวลาในการรอให้ตัวของระบบมีการทำกำไรเกิดขึ้นสักพักหนึ่งนะครับในวันนี้เราก็จะเริ่มต้นจากการเซตอัพชาร์ตก่อนเสร็จปุ๊บก็จะไปดูกฎการเข้า buy sell และอันดับสุดท้ายเราก็จะ back test ให้ดูว่าระบบนี้สามารถที่จะทำกำไรได้ประมาณเท่าไหร่และเหมาะกับใครบ้างจะเทรดแบบไหนได้บ้างถ้าเกิดว่าใครเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตาม Golden Effect ด้วยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเราจะมาดูวิธีการเทรดด้วยกราฟเปล่าของตัวนี้กันนะครับอันดับแรกสุดเนี่ยให้คุณเปิดคู่เงินหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่คุณอยากจะเทรดแล้วก็ไปที่time frame 4H หรือว่า4ชั่วโมงนั่นเองวิธีการเทรดของเราก็จะเป็นวิธีการเทรดตามแนวโน้มซึ่งก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับตอนแรกให้เราหาตัวของจุดสูงสุดหรือว่าจุดต่ำสุดให้เจอก่อนอย่างในกราฟตรงนี้คุณก็จะเห็นได้ว่าตัวของจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดมันก็จะเห็นค่อนข้างที่จะง่ายในtime frame 4ชั่วโมงซึ่งเราก็จะเห็นจุดสูงสุดแล้วก็จุดต่ำสุดในกราฟแบบที่เห็นแบบนี้นะครับซึ่งคุณก็จะเห็นได้ว่าตัวของจุดสูงสุดนั้นมันสูงขึ้นแล้วตัวของจุดต่ำสุดก็สูงขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นก็คือตอนนี้ราคาเป็นในส่วนของขาขึ้นเมื่อเราเห็นว่าราคาเป็นในส่วนของขาขึ้นเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้คุณตีเส้นแหละครับเมื่อคุณเห็นราคาเป็นในส่วนขาขึ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้คุณตีเส้นนะครับแล้วก็ดับเบิลคลิกที่เส้นแล้วก็ยืดเส้นทางด้านขวาออกไปเพราะว่าเราจะใช้เส้นนี้เป็นเส้นแนวโน้มหลักที่เกิดขึ้นแล้วก็ตีเส้นด้านบนด้วยหลักการของเราก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคามันมาทดสอบที่เส้นไม่ว่าจะเส้นบนหรือว่าเส้นล่างเนี่ยโอกาสที่ราคาจะวิ่งกลับไปก็ค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรนะครับอย่างที่เห็นในกราฟมันวิ่งไปชนเส้นบนเสร็จปุ๊บลงมาเส้นล่างเสร็จปุ๊บเนี่ยก็วิ่งมาชนเส้นล่างแล้วก็วิ่งกลับขึ้นไปเส้นบนซึ่งวิธีการทำกำไรของเราก็คือเราจะรอให้ตัวของราคามันมาทดสอบที่เส้นก่อนพอทดสอบที่เส้นเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะทำกำไรที่ทางด้านบนสุดหรือว่าล่างสุดของตัวของเส้นเทรนไลน์นั่นเองโดยสมมุติฐานที่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นราคาเป็นขาขึ้นตัวของเทรนไลน์ก็จะทำหน้าที่เป็นในส่วนของแนวรับและแนวต้านที่สำคัญนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเราก็ตีเส้นก่อนเนาะถ้าเกิดว่าเราเลื่อนไปข้างหน้าเนี่ยคุณก็จะเห็นได้ว่าไอ้เส้นที่เราตีไว้ส่วนมากแล้วเนี่ยตัวของราคามันก็จะสามารถที่จะตัวของราคามันก็จะสามารถที่จะเคลื่อนที่ไปในกรอบตัวของเส้นที่เราตีนะครับส่วนมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะอาศัยประโยชน์จากตรงนี้ในการเข้าเทรดของเรานั่นเองเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณดูไปในอนาคตคุณก็จะเห็นได้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคามาทดสอบตัวของเส้นเนี่ยส่วนมากแล้วก็มักจะกลับเข้าสู่แนวโน้มหลักของมันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตัวเทรนไลน์เนี่ยก็จะใช้ได้ค่อนข้างที่จะดีในการเทรดเลยทีเดียวโอเคอันนี้ก็คืออันดับที่1ที่เราทำในtime frame4ชั่วโมงแต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าเทรดที่time frame4ชั่วโมงโอกาสที่เราจะทำกำไรได้ก็ค่อนข้างที่จะน้อยไปด้วยเพราะฉะนั้นเราจะย่อตัวของtime frameลงมาเหลือ5นาทีนะครับซึ่งตัวของ5นาทีตัวเส้นที่เราตีไว้คุณก็จะเห็นภาพได้ชัดขึ้นว่าตอนที่ราคามันมาโดนเส้นส่วนมากแล้วเนี่ยมันมักจะเกิดการกลับตัวเกิดขึ้นแต่เราจะเข้าเทรดได้ยังไงครับผู้ชมจะเข้าเทรดได้ยังไงถ้าเกิดว่ามันสมมุติว่ามันมาถึงจุดที่มันชนเสร็จปุ๊บเนี่ยจุดไหนเป็นจุดที่ดีที่คุณจะสามารถใช้ในการเข้าเทรดได้เดี๋ยวเรามาดูกฎการเข้าเทรด buy กันก่อนละกันแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยผมจะไปให้ดูกฎการเข้าเทรดเซลล์อีกทีนึงนะครับกฎการเข้าเทรด buy คุณก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ราคามันมาทดสอบตัวของเส้นเทรนไลน์ด้านล่างนะครับ
เพราะฉะนั้นการที่มันทดสอบเส้นเทรนไลน์ด้านล่างเนี่ยเราคาดหวังว่าตัวของราคาน่าจะดีดกลับเข้าสู่ตัวของแนวโน้มเดิมที่มันเกิดขึ้นและตั้งเป้าหมายไว้ที่เส้นเทรนไลน์ด้านบนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการเข้าเทรดของเราจะตีในส่วนของเทรนไลน์ขึ้นมาก่อนเป็นเทรนไลน์อีกตัวหนึ่งซึ่งจะขัดแย้งกับตัวของแนวโน้มหลักที่เกิดขึ้นนั่นก็คือเราจะตีเส้นเทรนไลน์ในด้านของขาลงแบบนี้เกิดขึ้นหลักการก็คือถ้าราคามันสามารถที่จะทะลุตัวของเทรนไลน์ทางด้านขาลงตัวนี้ไปได้โอกาสที่ราคาจะกลับเข้าสู่แนวโน้มเดิมของมันก็คือแนวโน้มขาขึ้นก็มีสูงแต่ถ้าเกิดว่าราคายังไม่สามารถที่จะทะลุตัวของเทรนไลน์ตัวนี้ไปได้เนี่ยโอกาสที่ราคาจะกลับเข้าสู่แนวโน้มเดิมก็ยังไม่มีนะครับเพราะว่าตัวของแนวโน้มขาลงมันยังเกิดขึ้นอยู่อย่างที่เห็นในกราฟนะแต่เราอยากเทรดขาขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรอเงื่อนไขให้มันทะลุในส่วนของขาลงตรงนี้ให้ได้ก่อนเราถึงจะสามารถเทรดในด้านของขาขึ้นได้นั่นเองเรามาดูกันนะครับเมื่อเวลาผ่านไปคุณก็จะเห็นได้ว่าตัวของเทรนไลน์เนี่ยมีการเบรกเกิดขึ้นแล้วนั่นก็คือตัวของราคาปิดมันสูงกว่าเส้นเทรนไลน์ที่เราตีเอาไว้ก่อนหน้านี้นะอันนี้ก็คือแนวโน้มย่อยที่เป็นขาลงเทรนไลน์โดนเบรกราคาปิดสูงกว่าเมื่อราคาปิดสูงกว่าสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะเข้าบายทันทีนะครับโดยที่ตั้ง stop loss ไว้ที่จุดต่ำสุดที่เราเห็นตรงนี้นั่นเองเพราะเราถือว่าจุดตรงนี้คือจุดที่ราคามันไม่สามารถที่จะผ่านตัวของเส้นเทรนไลน์ที่เป็นแนวรับสำคัญตรงนี้ลงไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่ราคาไปทดสอบแล้วจะไม่ผ่านแล้วก็กลับขึ้นสู่แนวโน้มขาขึ้นก็จะมีค่อนข้างที่จะมากแต่ถ้าเกิดว่ามันทะลุจุดนี้ไปได้สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือราคาก็อาจจะไม่กลับขึ้นไปสู่ด้านบนเมื่อเราได้แบบนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยตัวของ Take Profit หรือว่าตัวของการทำกำไรเรายังไม่ตั้งนะครับเราจะรอจนกว่าตัวของราคาเนี่ยไปทดสอบด้านบนเท่านั้นเราถึงจะออกจากเทรดนะเดี๋ยวเรามาดูกันครับคุณก็จะเห็นได้ว่าตัวของราคาก็จะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งระบบนี้ไม่ใช่ระบบเทรดแบบทำกำไรสั้นๆระยะสั้นๆแต่เราจะอาศัย2 time frame หรือว่าตัวของ multiple time frame analysis ในการวิเคราะห์กราฟนั่นเองนะครับก็จะเห็นได้ว่าต้องใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งเลยจนในที่สุดราคาก็สามารถที่จะทดสอบตัวของแนวต้านด้านบนได้นะครับเมื่อราคาโดนแนวต้านข้างบนเนี่ยเราก็จะออกจากเทรดทันทีตรงนี้ก็คือกดเข้าบายก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนยุ่งยากนะครับเราก็จะรอระยะเวลาซึ่งตรงนี้ตั้งแต่วันที่22จนถึงวันที่23ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ1วันเพราะฉะนั้นอันนี้มันไม่ใช่เทรดที่ใช้ระยะเวลาแค่แป๊บเดียวในการเทรดเราต้องมีเราต้องรอให้มันชนทางด้านของเทรนไลน์สักพักหนึ่งเลยสักพักใหญ่ๆเลยบางคนก็จะเป็นในส่วนของสายเทรดสั้นอันนี้ก็อาจจะขัดใจหน่อยแต่เนี้ยก็คือตัวของ multiple time frame analysis หรือว่าการวิเคราะห์กราฟโดยใช้2 time frame เพราะฉะนั้นเป้าหมายหลักของเราเป้าหมายใหญ่ของเราเนี่ยเราจะอ้างอิงในส่วนของเส้นเทรนไลน์4 ชั่วโมงเป็นหลักนะครับเราไม่ได้อ้างอิงในส่วนของราคาที่เกิดขึ้นในส่วนของ5นาทีเป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะอาศัยระยะเวลาหน่อยกว่าแท่งในส่วนของ4ชั่วโมงจะมีการชนในส่วนของเส้นเทรนไลน์ตรงนี้ได้ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูการเซลล์กันนะครับของการเซลล์กันนะครับอย่างที่คุณเห็นในกราฟตอนนี้ตัวของราคาเนี่ยมันไปทดสอบตัวของเทรนไลน์ด้านบนซึ่งจากสมมุติฐานของเราถ้าเกิดว่าราคามันไปทดสอบตัวของเทรนไลน์ด้านบนโอกาสที่ราคาจะดีดกลับมาด้านล่างเข้าสู่ตัวของแนวโน้มขาลงก็มีค่อนข้างที่จะสูงเทรนไลน์ตัวนี้ก็จะเป็นเทรนไลน์ของ time frame S4 นะครับหรือว่า4ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นแบบนี้เกิดขึ้นสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะตีตัวของเส้นแนวโน้มแบบนี้ขึ้นมาซึ่งตัวเส้นแนวโน้มที่เราตีในด้านของขาขึ้นตรงนี้มันถือว่ามันเป็นแนวโน้มรองหรือว่าแนวโน้มย่อยนะครับซึ่งแสดงให้เห็นว่ามันเป็นขาขึ้นอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเทรนไลน์ตัวนี้มันได้ผลจริงๆราคาต้องทะลุผ่านตัวของเส้นแนวโน้มขาลงตรงนี้ขาขึ้นตรงนี้ให้ได้ก่อนเมื่อราคาสามารถที่จะผ่านตัวของเส้นแนวโน้มขาขึ้นตรงนี้ไปได้เนี่ยแสดงว่า
ราคาน่าจะเปลี่ยนแปลงจากแนวโน้มขาขึ้นตรงนี้เป็นขาลงและในไทม์เฟรม5นาทีเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้ทันทีเดี๋ยวเรามารอเวลากันนะครับว่าตัวของเส้นแนวโน้มที่เราตีเป็นขาขึ้นตัวนี้จะโดนทะลุเมื่อไหร่หลังจากที่เวลาผ่านไปคุณก็จะเห็นได้ว่าเส้นแนวโน้มมีราคาปิดที่อยู่ต่ำกว่าหลังจากที่เวลาผ่านไปคุณก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีแท่งเทียนที่มีราคาปิดต่ำกว่าเส้นแนวโน้มขาขึ้นที่เราตีเอาไว้ก็คือในส่วนของเส้นนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอนุมานได้ว่าตอนนี้แนวโน้มขาขึ้นที่เราเห็นก่อนหน้านี้ในไทม์เฟรม5นาทีน่าจะจบลงละเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะเข้าเทรดแบบง่ายๆได้เลยนั่นก็คือรอให้แท่งนี้จบปุ๊บเราก็สามารถที่จะเข้าเทรดเซลล์ได้เลยโดยหวังผลอยู่ที่เส้นเทรนไลน์ในส่วนของ H4 ซึ่งจะอยู่ทางด้านล่างนั่นเองเราก็เข้าเซลล์เลยนะครับช็อตตรงนี้นะครับในส่วนของ stop loss เราจะใช้จุดสูงสุดที่เราเห็นก็คือจะอยู่ด้านบนค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรแต่สิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยในส่วนของ take profit เราจะรอให้ตัวของราคาเนี่ยไปทดสอบในส่วนของด้านล่างตรงนี้เลยนะเพราะเราถือว่าทั้ง2เส้นเนี่ยคือแนวรับและแนวต้านที่สำคัญและเป็นเส้นหลักที่เราจะใช้ในส่วนของการทำกำไรซึ่งก็ต้องอาศัยเวลาสักพักหนึ่งในการที่จะให้ตัวของราคาเนี่ยมันสามารถไปถึงได้เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าไปถึงหรือเปล่าหลังจากที่เรารอเวลาไปสักระยะหนึ่งนะครับโดยที่เราเข้าเทรดวันที่6พฤษภาคมแล้วจะไปปิดวันที่9ซึ่งใช้เวลาทั้งหมด3วันคุณก็จะเห็นได้ว่าตัวของเส้นเทรนไลน์ที่เราตีไว้ก่อนหน้านี้ในส่วนของ H4 เนี่ยก็จะมีการทดสอบเกิดขึ้นเมื่อราคาไปถึงด้านล่างเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะออกจากเทรดและได้กำไรประมาณ 6.78 เท่าอย่างที่เห็นในกราฟนะครับมันเกือบจะชนในส่วนของ stop loss แต่ก็ยังไม่โดนนะครับเหลืออีกนิดนึงเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะทำกำไรได้ค่อนข้างที่เยอะเมื่อมันมาชนด้านล่างสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะเข้าบายต่อนั่นเองนะครับแล้วเราก็จะทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆอันนี้ก็คือตัวการวิเคราะห์กราฟแบบง่ายๆตามแนวโน้มโดยอาศัยเส้นเทรนไลน์เส้นเดียวซึ่งก็มีประสิทธิภาพค่อนข้างที่จะเยอะผู้ชมท่านไหนถ้าเกิดว่าอยากเอาไปใช้เนี่ยผมแนะนำว่าให้ลองทดสอบ back test ดูก่อนว่าจะตรงกับจริตของท่านหรือเปล่าหรือว่าสไตล์การเทรดของคุณหรือเปล่าเพราะว่าบางคนก็อาจจะไม่ชอบวิธีการเทรดแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันการเทรดด้วยกราฟเปล่าต้องมีประสบการณ์พอสมควรนะครับในการเทรดแล้วถ้าใครอยากที่จะลองฝึกฝนก็สามารถที่จะเอาไปลองใช้ได้เลยถ้าใครสนใจในส่วนของโบรกเกอร์ที่ผมใช้เทรดก็สามารถที่จะดูลิงก์ในคำอธิบายวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเป็นโบรกเกอร์ที่ผมใช้เองแล้วก็มีความมั่นคงค่อนข้างที่จะสูงและมีสเปรดต่ำเหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นหรือว่าคนที่มองหาโบรกเกอร์ที่เปิดมานานและเชื่อถือได้นั่นเองต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูผลตัวของ backtest กันนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลการ backtest ของระบบนี้กันนะครับหลังจากที่ลองเทรดทั้งหมดก็คือตั้งแต่วันที่18เมษายนพศ2567ถึงวันที่15พฤษภาคม2567มีทั้งหมด12เทรดเป็นเทรดที่ชนะ8แล้วก็เทรดที่เสีย4ซึ่งตรงนี้ก็จะได้อัตราวินเรทอยู่ที่ประมาณ 66% นะครับที่น่าสนใจของระบบนี้ก็คือตัวที่ชนะเนี่ยทำ risk to reward ส่วนมากแล้วจะเกิน1:2ทั้งนั้นอย่างถ้าเกิดว่าเราไล่ดูในกราฟก็จะเห็นได้ว่ามันจะได้ประมาณ5เท่า6เท่าค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรแล้วก็จะมีในส่วนของอัตราชนะที่ risk to reward สูงสุดอยู่ที่15เท่านะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นระบบที่ทำกำไรได้ค่อนข้างที่จะเยอะส่วนการถือเฉลี่ยของออเดอร์แต่ละออเดอร์ประมาณ2วันถึง3วันในการที่มันจะแตะตัวของ take profit หรือว่า stop loss แต่ละรอบนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครใจร้อนก็อาจจะต้องระมัดระวังไว้หน่อยเพราะระบบนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นระบบที่เทรดตามแนวโน้มเพราะฉะนั้นเงื่อนไขการออกของเราก็เลยค่อนข้างที่จะตายตัวพอสมควรนั่นก็คือมันต้องแตะตัวของเส้นเทรนไลน์นะครับทางด้านของตรงกันข้ามกับที่เราเข้าเพราะว่า
เราถือว่าตัวของเส้นเทรนไลน์เนี่ยเป็นแนวโน้มหลักที่เกิดขึ้นในไทม์เฟรมที่ใหญ่กว่าเพราะฉะนั้นเราจะไม่ออกจากเทรดจนกว่าตัวของเส้นเทรนไลน์ตัวเนี้ยมันจะมีการแตะกันเกิดขึ้นนั่นเองในส่วนของการเทรดเสียจะมีเทรดเสียหรือว่า losing streak นั่นก็คือการเทรดเสียติดต่อกันมากที่สุดอยู่ที่3ครั้งนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราเอาไปใช้เทรดจริงก็เหมือนกับตัวของระบบเทรดอื่นๆการเทรดกราฟเปล่าอื่นๆนั่นก็คือคุณก็ต้องทำตามกฎการเข้าเทรดของเราต่อไปถ้าเกิดว่าคุณได้ดู back test ก่อนคุณก็จะทราบได้ว่าบางครั้งเราก็อาจจะเทรดเสียติดกันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปหวั่นไหวกับการเทรดเสียเพราะทุกระบบเทรดมีการเทรดเสียเกิดขึ้นได้อยู่แล้วขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเทรดเสียติดกันมากที่สุดได้กี่ครั้งอย่างที่เทสประมาณเดือนหนึ่งก็มีเทรดเสียติดกัน3ครั้งถ้าเกิดว่าจิตใจคุณไม่มั่นคงพอคุณก็อาจจะเลิกเทรดระบบนี้และคุณก็จะไม่สามารถที่จะรอทำกำไรตัวใหญ่ได้อย่างที่เห็นในกราฟตอนนี้นะครับอันนี้ก็คือเทรดเสียที่ติดกัน3ครั้งนั่นเองและพอผ่านการเทรดเสียที่ติดกัน3ครั้งเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำกำไรได้สูงถึง14เท่า risk to reward 14เท่าเพราะฉะนั้น1เท่าที่เราเสียไปทั้งหมด3ครั้งมันก็ไม่ได้มีผลอะไรเท่าไหร่เลยเพราะว่าเราจะได้กำไรกลับคืนมาประมาณ11เท่าแต่ถ้าเกิดว่าคุณล้มเลิกไปก่อนหรือว่าคุณเลิกเทรดไปก่อนตัวของกำไร14เท่าตรงนี้คุณก็จะไม่ได้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเกิดการเทรดเสียติดต่อกันคุณก็ยังจะต้องยึดตามระบบที่เราใช้ต่อไปนะครับและผลกำไรมันก็จะคืนกลับมาเองนั่นเองอันนี้ก็ขอฝากวิธีการวิเคราะห์กราฟตามแนวโน้ม price action แบบไม่ใช้อินดิเคเตอร์คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผมก๊อฟจาก Golink FX การเทรดไม่ได้มีอะไรยากแค่เราเข้าใจมันแล้วพบกันวิดีโอหน้าสวัสดีครับ